ฮ้ยเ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 ดี๋ยวบอกลายวิ่ง แต่ถ้าขี่ในวงมันก็อยู่ในวงเลย ในวงไม่วิ่งใช่ไหมฮะไปไปไปโอเคใส่ครับสภาพรู้สึกได้หน่อย แอคชั่น ไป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 อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้ตอนกลับมามัน จะไปเบรก ผลยาก ต้นไม้อะ มันจะมีจังหวะที่เนินไม่เท่ากันแล้วเราต้องบาลานซ์ ต้องมา ตั ลาว ไม้กับตัวเราอะไรเงี้ยไปเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเก่งมากแล้วครับมาก พี่ซีมาดูไหม หรือเปลี่ยนจากการขี่ม้าเป็นวิ่งเข้าวังซีนี้ผมภูมิใจมากครับผมได้ขี่ม้าในสถานที่ที่แบบกว้างๆน้องซันเดย์นะครับปกติเรียนขี่ม้าชั่วโมงหนึ่งแบบแพงอยู่ครับผมกว่าเราจะเป็นก็ต้องหน้าเสียเป็นหลายหมื่นแต่ที่นี่ฟรีครับผมเรียนจนแบบเอาเป็นอ่ะจริงๆผมอ่ะเก่งอยู่แล้วแบบขับไปตรงลายได้คุมได้เลยต้นไม้ได้หมดแหละจริงๆผมทำเป็นเล่นไม่ผ่านครับผมเพื่อที่เราจะได้แบบขี่ม้าไม่เสียตังค์ในบรรยากาศดีๆตอนนี้น่าจะมัน10 โมงแล้วผมว่าถึงเวลาให้ผ่านเนี่ยเขารู้ว่ามันได้มันสวย ตัดหน้านี้ด้วยนะตัดหน้านี้ด้วยนะถ้าไม่ตัดหน้านี้ความหมายเปลี่ยนเลยนะพยายามอยู่ครับทุกคนสู้ฮะสนุกมากทุกคนอยากให้ภาพออกมาสวย แล้วก็ผมก็อยากให้ออกมาดีมากๆซีนนี้นะครับผมถือว่าฝึกมาไปในตัวด้วย แล้วก็ให้ภาพมันแบบสื่ออารมณ์หรือทุกอย่างมันแบบมากที่สุดครับซันเดย์ พี่ซีทำได้ ปกติมีแต่หมาเมินอันนี้ม้าเมิน เท่ๆเท่ๆเท่ๆเลยไปไป การแต่งตั้งคุณมาเป็นพระสหายคนสนิทโดยสัมพันธ์ โมเมนต์คำอะไรวะ ชื่อมันขานไว้ดีกว่า แล้วก็ยืนมาใกล้ ถ้าเป็นดารานี่มาเป็นนักแสดงครับ ให้ทุกคนดูผลงานการแสดงสุดเทพจากผม ตาขวาเสียได้ ตาซ้ายผิดหวัง จะแบ่งฝั่งเล่น ครับผมแป๊บนึงพี่ขอทำงานแป๊บ จะลุกขึ้นแต่แจ้งด้วยกันแบบว่าเอาอย่างนี้แล้วก็ลากชลันเข้าไปยืนตรงนี้ อ๋อแล้วไปตรงนี้แหละ แล้วก็พี่ชาคีก็เหมือนแบบจะแจ้งให้ไปอยู่ตรงนั้น ระบบเป็นการน้ำเพราะว่าเฮียแซวว่าเราเหมือนการน้ำเพราะแต่งตัวแบบมีความลายดอกเหมือนการน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะ เป็นยังไงก็แบบมันยากอ่ะเพราะว่านี่เมื่อกี้เป็นซีนแรกเลยสำหรับเรื่องนี้ที่แบบจริงจังขึ้น เพราะว่าที่ถ่ายล่าสุดก็คือปีที่แล้วครับไพลอตตัวเล็กๆอันนั้นนะที่ออนไปแล้วครับอันนี้ไปไพลอตอีกตัวหนึ่งแบบจริงจังขึ้นยากเล่นยากอ่ะมันมีทั้งแบบตอนที่คณินเป็นเจ้าชายตอนนี้คณินแบบอยู่แบบ โย่เหรอ เซิร์ฟเหรออยู่ที่ไม่ที่ยังไม่เข้าวังครับมันคาแรคเตอร์มันแบบมันมีอย่างนี้กับอันเนี้ยแล้วก็มันก็มีตรงกลางด้วยมันอย่างเงี้ยมันยากแต่ว่า
พอจะเริ่มจับทางได้แหละถือว่าเป็นการเตรียมตัวสำหรับการเปิดกล้องแบบเต็มตัวแต่ว่าตอนนี้ไปไหนนะไปกินข้าวเหรอได้วันนี้ใช่วันนี้มีถอดเสื้อด้วยอ่ะเราเลยว่าจะไม่กินแล้ววันเดี๋ยวพุงออกไม่กินนะเดี๋ยวไปเตรียมตัวซีนต่อไป แต่เขาไม่รู้อะไรเองเลยต้องเสด็จกลับเอมารีนะไม่มีเวลาแล้วป้าต้องกลับแล้ว มีไหมครับถ้าไม่มีเวลา นี่ฮะร้อน ไอ้เล็กป้าเตะเขาจะไปฝั่งโน้นก่อนเดี๋ยวป้าก็ตาม เขาก็ออกไปเลยก็ได้ให้เขาโชว์ไปเลยก็คือแย่ไปแล้วให้พี่เอกเขาโชว์เข้าไปมีไปแล้วไปมีไม่ไปไปเดียวไปเขาบอกให้ไปไงไป เอ้คุณพ่อของเรา ใช่ไหมต้องเป็นเลยใช่ไหม เป็นคุณพ่อ เป็นคุณพ่อ เป็นคุณพ่อจริงๆเลย ทัศนัยนะฮะเป็นอะไรดี พ่อเลี้ยงตั้งแต่ตอนเด็ก เป็นพ่อแหละพาหนีภัยการเมือง จากผู้ร้าย ภัยการเมือง ใช่ครับผมวันนี้ก็ ครับ เหมือนกษัตริย์องค์ฟาบาทของเราได้ส่งชลันมาครับ ค ผ รับ มเพื่อให้แบบคณินเนี่ยกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองครับผมก็เลยมาขอคุณพ่อดนัยเขาก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นพระทายาท ใช่ ในซีนนี้ แล้วก็มารู้ว่าพ่อที่เขาเรียกว่าพ่อเนี่ยเป็นองครักษ์เขาจนถึงวันที่ต้อง จากกัน จากกันแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วก็แบบ พอรู้ปุ๊บก็จากเลยเขาไม่มีเวลาให้ เพราะว่า แบบ โดนผู้ร้ายมาเห็นเหงื่อ อะไรกัน ซกๆ เลย นี้ ครับผมเมื่อกี้มีฉากแอคชั่นไป ชันมา นะฮะก็ไม่ช่วยเลย ช่วยเลย กระโปรงกระเป๋าฟาดก็ได้ บทเขาเขียน บทจริงๆช่วยได้ก็ไม่ให้สู้ช่วย บ กัน ทเขามีแค่พ่อนี่ไม่ไปพ่อ อ๋อคนละบทมากโอ้เหนื่อยครับไม่ได้เล่นบู๊มานาน ใช่เราก็ นะครับ ดีใจ แต่ว่าสนุกได้มาฉากแอคชั่นด้วยกัน ดีใจเหมือนกันที่ได้พี่แทน ไม่คิดเหมือนกันละครรักจะมีแอคชั่นขนาดนี้ได้ข่าวว่าจากนี้ น่า ไป จะมีมากกว่านี้ จากนี้ไปก็คอยดูนะฮะน่าจะมีอารมณ์ที่มันหลากหลายมากขึ้น คิดว่าเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน ใช่ ใช่ นะครับหลายๆเมื่อกี้นี้พุ่งกลับเอาภาพขี่ม้าบนทุ่งหญ้าโคตรสวยเลยสวยมาก โอ้โหทำกันบ้านเยอะมาก เท่มาก แล้วก็เหนื่อยมากเนื่องจากว่าม้าเนี่ยคุมหญ้ากับม้าเนี่ยโอเค แต่ว่าให้มันตรง ตรงลาย ใช่ไหมตรงลายที่พุ่งกับ หลายรอบเลยฮะ วางกล้องอะไรไว้เนี่ยมันมุมยากมาก จะสนุกมาก แล้วอันนี้ยากเรื่องอะไร ร้องไห้ เอาเหรอ วันนี้ต้องร้องวันนี้ต้องมีท้ายวันนี้ต้องมีดราม่าครับเดี๋ยวมีอีกซีนหนึ่งต้องแบบ อ่า ดราม่าเลยซีนต่อจากอันนี้เลยครับ เอ้ย ขอบคุณพี่แทงมาก โอ้ย ที่ ยินดีครับ เรื่องนี้ครับผม ยินดีครับยินดีเพราะว่าอยาก ดี จะ ใจมากๆ อยากจะเข้ามาได้เห็นสัมผัสใกล้ๆด้วยนะฮะคือซีน้องนิวนี่แบบได้ยินมานานแล้ว แล้วก็ติดตามผลงาน เราก็เจอกันตามงาน แต่ว่าไม่ได้ร่วมงานกันวันนี้ก็ดีใจพอได้ยินชื่อตัดสินใจเร็วมากเลยก็คือแบบ ดีมาก ไปสิไปสนุกกันครับนะเปิดโลกตัวเองด้วยครับ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามคิว เป็นไปตามคิว โป๊ะโป๊ะโป๊ะเพราะว่าดูชุดที่เราใส่ดี แต่ละ เราอยู่อังกฤษ โอ้โหแต่สภาพ แต่ความจริงเราถ่ายอยู่ใน อยู่ไทย เมืองไทยกี่องศาใส่เสื้อแบบโอ้โหความเหนื่อยที่สุดและความยากน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละนะ สภาพด้วย เรื่องการแต่ง ละเอียด กายนี่แหละนะฮะเนียบมากครับ ฝากพี่แทงด้วยครับผม โอ้ขอบคุณครับติดตามนะสนุกแน่นอนนะฮะพอดดีมากครับ เป็นอีกหนึ่งบทที่น่าจะท้าทายกับตัวเราเองมากพุชตัวเองขึ้นมาให้ดูมีความเหนือกว่าผู้อื่นตลอดเวลานะเพราะว่าเราแบบเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย เป็นแบบคนขุนนางอะไรกันเนี่ยเนาะก็ค่อนข้างไกลตัวสุดๆไปเลยครับตื่นเต้นมากเลยคือก็ยังตื่นเต้นอยู่ตอนนี้ก็ตื่นเต้นแบบความรู้สึกข้างในฟีลลิ่งตอนนั้นยังอยู่ข้างในอยู่เลยก็ยังไงฝากด้วยนะครับผมฝากเรา3คนแล้วก็ทีมงานแล้วก็นักแสดงอื่นๆด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันในไพลอตข้ามฟ้าครับ ใจที่ได้เจอ ดีใจมากอันหนึ่ง ครับ ดีใจมากที่อาหนิงรับเล่นเรื่องนี้ครับผมเขาเรียกว่าเดอะลิเจนเลยก็ว่าได้ครับผม ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เป็นตำนานแล้วอ่ะ ถ้าตำนานต้องตายไปแล้วก่อน ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นตำนานนักแสดงอะไรก็ได้นะเราก็เท่ากันหมดทุกคน ถ้ามีคุณคนเดียวคุณก็เล่นไม่ได้ มีผมคนเดียวก็เล่นไม่ได้
เราเป็นนักแสดงร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็นพระเอกผู้ร้ายนางเอกอะไรละครหรือว่าเรื่องราวมันจะสนุกมันต้องมีคนมาร่วมแสดงด้วย ตื่นตันใจที่ได้อามาเล่นแล้วก็ได้คติประจำใจ เดี๋ยวได้เจอกับอาหลายซีนแน่นอนนะครับเรื่องนี้ก็ฝาก ต้องอยู่ด้วยกันนานฝากอาด้วยนะอาฝาก ได้ ตัวด้วย ได้อา แล้วก็ ฝากด้วยครับ แล้วก็ผู้กำกับด้วยผู้ช่วยผู้กำกับ ใช่ ก็น่ารักครับเพิ่งได้เจอกัน ผมรู้สึกว่าไม่เรื่องมากแล้วก็ทั้งผู้กำกับและผู้ช่วยผู้กำกับรู้ว่าเขาต้อง หัว การ เราะอยู่ อะไร ข้างหลังแล้วนะ รู้ว่าเขาต้องการอะไร ไม่ใช่ว่านักแสดงต้องการอะไร นักแสดงต้องการอะไรไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าผู้กำกับการแสดงและผู้ช่วยไม่ทราบว่าต้องการอะไรเนี่ยนักแสดงเหนื่อย ใช่ เหนื่อยจริง ๆ แต่ถ้าหากว่าทั้งสองท่านให้ความร่วมมือกับนักแสดงให้ความร่วมมืองานเราก็จะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ไม่เสียเวลามาก ไม่ทำให้การงานเสียด้วย อันนี้ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนครับ ขอบคุณนะพี่อานะขอบคุณมากครับผมจบไปเรียบร้อยแล้วครับผมไพลอตสำหรับวันแรกเราถ่ายกัน2 วันนะหนูเนาะรับรองว่าสวยเพราะเราแอบดูภาพมาเรียบร้อย ดูมาเยอะด้วยแล้วก็ผลของการลดน้ำหนักของหนูเป็นผลแล้วเพราะว่าหน้าเล็กมากในกล้อง ใช่ครับผมก็เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราไปถ่ายเลิฟซีนมาด้วยไม่ได้ถ่ายซีนแบบนี้มานานมากครับผมเรารู้สึกแบบเขิน ยังไม่ได้ถ่ายเลิฟซีนต่อหน้าพี่ๆในกองคนอื่น แบบนี้มานานมากตั้งแต่นิ่งเฮียนู่นแบบโอ้ยกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ว่า ยังมีความเขินครับผมเพราะว่า ไม่ได้แบบถ่ายมานานแล้วก็แบบโตขึ้นนะรู้สึกว่าหนูมีสิ่งอะไรที่โตขึ้นแล้วก็กล้าที่แสดงมากขึ้น เมื่อก่อนเขินกว่านี้ โตขึ้นเยอะแล้ว โตมา3 ปีอายุบวกไปอีก3 ปี หนูกล้าทำอะไรขึ้นเยอะแล้วครับชลันเสร็จคณินแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า ครั้งก่อนหนูเกลือเสร็จมีเหลียงนี่แหละชลันชลันเสร็จคณินแน่ เดี๋ยวไปเจอกันในทูว่าจะเจออะไรบ้างแต่รับรองว่า อย่างนี้แหละ อ้วนเหมือนเดิมฝากด้วยครับ สลิมมาก จะลืมอะไรหนูไปเจอกัน day 2ฟึบเลยจังหวะต้องแบบตึ้งอ่ะนอกมาดู เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับสำหรับ Day 2 Pilot ข้างฟ้าเคียงเธอ Exprint นะครับตอนนี้พี่เอก็อยู่ในชุดองครักษ์ส่วนหนูอยู่ในชุดทำไมไม่ใส่ยีนส์ เอ้า อะไรเนี่ย เห็น อยู่ในชุดฟันดาบครับซ้อมฟันดาบจริงๆถ่ายซีนหนึ่งไปแล้วซีนที่แบบ ใช่ ผมต้องการคนที่ไว้ใจได้เข้ามาร่วมทีม ใช่แล้วตอนในซีนแล้วเฮียก็คิดตอนที่หนูชี้มาผมต้องการคนที่กินเป็นเพื่อนผมได้ไม่ใช่ครับ คะแนนหนูไม่ใช่คะแนน วันนี้เราก็มาถ่ายหลายซีนเลยครับวันนี้ซีนสำคัญด้วยก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็สวยดีนะ สวยที่หนูมาร้องเพลงไงโปรเซนเนี่ย ไม่ใช่เมอร์เมดไม่คุยกับเฮียแล้ว บอกแล้ว เพื่อนจับมือ จับมือเฮียก็มีเพื่อนจับมือไป ก็ในซีนความยากนะคะก็คิดว่ามันดีเทลสูงมากเลยมันมีความแบบดีเทลมากต้องย่อตลอดด้วยอะไรแบบนั้นก็มันเป็นสิ่งใหม่ที่ได้เรียนรู้ก็สนุกดีค่ะ ครั้งนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะได้มาใส่ชุดจัดเต็มแบบนี้ แต่ว่าคือเราเห็นในหนังหลายเรื่องแล้วแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ แต่พอมาลองจริง ๆ แล้วรู้สึกว่ามันยากมากเลยอะแล้วก็เหนื่อยมากด้วยอะแค่ย่อแล้วก็เดินไปเดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วเมื่อกี้ เป็นอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้ค่ะ ใช่ครับก็สนุกดีครับ พอช่วงกลางอ่ะ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ประเทศเอมิรีและที่แห่งนี้ก็จะเป็นศึกตัดสินองค์รัชทายาทเป็นเจ้ามหาชีวิตแนะนำตัวครับท่านแรกนะครับผมองค์ชาย สวัสดีครับ ผมเจ้าชายรามิน สวัสดีครับ ผมเพทายครับ สวัสดีค่ะเจ้าหญิงเอวาค่ะ ผมคงจะรู้กันอยู่แล้วครับ นะ ธนิน ส่วนผมชรันไม่ใช่กรันนะครับผม ชรา เพราะชราคือ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ ผมเจครับไม่เอานักเกรงใจ ไม่ดีนักเกรงใจอันนั้นไม่ใช่เจแต่ตะลิงด้วย สวัสดีครับ เจ้าชายเขา โอ้โหครูตลอดคนนี้ ใช่ไหม ครูตลอด เขาเคยบอกว่ามันแบบพูดแล้วมันหลอกของมันเอง ไม่ เท่ของเขาเอง เสียงเบา เรื่องนี้ก็จริงๆเป็นเรื่องแรกสำหรับใครหลายๆคนเลย ใครเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกบ้างครับ เจ้าหญิงของเราเองน้องสวยมากน้องคริสตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะก็เป็นเรื่องแรกเลยเนาะก็ย้ายจากการร้องเพลงเต้นมาเป็นนักแสดงแล้วค่ะตอนนี้ แต่จะบอกว่าตอนเข้าทีมได้กับน้องนี่เราไม่นึกว่าน้องมาเล่นเป็นเรื่องแรกน้องแบบน้องดูเจนสนามมากอยู่แล้วอะแล้วถามน้องอายุเท่าไหร่อ๋อเดี๋ยวปีนี้17ค่ะ17เราทำอะไรอยู่พี่ซี17ทำอะไรอยู่ ฮะ 17ตอน17ทำอะไรอยู่ เรียนอยู่ครับผมประมาณปีหนึ่ง ไม่ยังที่มห้ามห้า ตกลงก็ปล่อยกูไปเถอะ ไม่ได้คุยเรื่องน้องนะครับผม ครับผมฝากด้วยนะครับโปรดักชั่นยิ่งใหญ่มากนักแสดงทุกคนตั้งใจมากแล้วก็มีนักแสดงแบบโหมากหน้าหลายตานะครับผมเรื่องนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยใช่ไหมหนูฝากด้วยนะครับกับเรื่องอะไรหนู ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince เจ๊ดี เฮ้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ Pilot ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Sprint Day 2 นะครับผมเป็นไงบ้าง ก็มีซีนใหญ่ๆหลายซีนเลยมีวันนี้ได้ทั้งฟันดาบมีเต้นรำด้วย มีแบบอะไรสิ่งที่เราต้องซ้อมกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีซีนเต้นรำก็ซีนใหญ่ถ่ายนานมาก แล้วก็มีพี่ๆแดนเซอร์ที่แบบหน้าตาคุ้นๆ ที่บางคนอาจจะเคยเต้นให้ไพลอตตัวที่แล้วด้วย อาจจะมีโปรมาบ้าง ร่วมสร้างสีสันให้แบบว่าฟูมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นองคลักษ์หรือว่าแดนเซอร์ที่มาเต้นด้วยเต้นรำกับพวกเรานะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมบอกเลยว่าฉากยิ่งใหญ่อลังการมากหวังว่าไพลอตนี้ทุกคนจะชอบนะครับผมก็ฝากแชร์เยอะพูดถึงเยอะๆเพราะว่าทีมงานนักแสดงตั้งใจทำมาแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านมาครับผม แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆคุณครูที่สอนฟันดาบเราด้วยครับทั้งสองคนเลย ฝากด้วยครับผมคณิตครับ ฉะนั้นด้วยครับ ครับผมเดี๋ยวเจอกันพะยะครับ Thank you.